ติดตามสภาพอากาศโดยรวมในบ้านเรากันบ้างนะคะอย่างล่าสุดที่จังหวัดกระบี่ค่ะก็ต้องมีการออกประกาศแจ้งเตือนนะคะในบางพื้นที่ของเขตเทศบาลกระบี่ค่ะให้ประชาชนเตรียมอพยพออกจากพื้นที่นะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องค่ะจนทำให้เกิดความเสี่ยงที่อาจจะทำให้มีน้ำป่าหลากท่วมเข้ามาในหลายพื้นที่ได้นะคะขณะเดียวกันค่ะทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศเตือนฉบับที่11นะคะให้ระวังฝนตกหนักถึงหนักมากซึ่งมีจังหวัดได้รับผลกระทบรวมทั้งหมดเนี่ย51จังหวัดด้วยกันค่ะก็ต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องนะคะตั้งแต่วันที่1กรกฎาคมจนถึงวันที่3กรกฎาคมนี้นอกจากนี้ค่ะยังจะต้องติดตามการก่อตัวของพายุ depression นะคะที่กำลังทวีกำลังแรงขึ้นกลายเป็นพายุโซนร้อนค่ะที่ถึงแม้ว่าณเวลานี้ยังไม่ได้มีผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทยนะคะแต่ว่าจะต้องติดตามการเคลื่อนตัวต่อไปอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะโดยทางกรมอุตุนิยมวิทยานะคะได้ออกประกาศเตือนฉบับที่11เป็นฉบับล่าสุดในวันนี้เรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยและคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันตอนบนมีผลกระทบตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง3กรกฎาคมนี้สำหรับพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมากมี8จังหวัดค่ะคือภาคตะวันออกที่จังหวัดจันทบุรีและตราดภาคใต้กระทบ6จังหวัดนะคะได้แก่จังหวัดชุมพรระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลพร้อมทั้งเตือนด้วยว่าประเทศไทยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะโดยเฉพาะบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ส่วนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักอีก43จังหวัดนะคะอย่างเช่นภาคเหนือกระทบใน9จังหวัดค่ะอาทิเชียงรายลำปางพะเยาและพิษณุโลกส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมากที่สุด12จังหวัดนะคะอาทิอุดรธานีสกลนครนครพนมขอนแก่นกาฬสินธุ์มหาสารคาม101และนครราชสีมาภาคกลางค่ะกระทบ2จังหวัดด้วยกันก็คือที่กาญจนบุรีและราชบุรีส่วนภาคตะวันออกมีพื้นที่เสี่ยง5จังหวัดนะคะอาทิฉะเชิงเทราชลบุรีและระยองส่วนภาคใต้เสี่ยงฝนตกหนัก7จังหวัดค่ะอาทิสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลาและจังหวัดกระบี่ในขณะที่คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนมีกำลังค่อนข้างแรงนะคะจะมีคลื่นสูง 2-3 เมตรส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า3เมตรค่ะทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยเดินเรือด้วยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสำหรับเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบนควรงดออกจากฝั่งขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยายังรายงานด้วยนะคะว่าเมื่อช่วงเวลา 16 นาฬิกาที่ผ่านมาค่ะพายุ depression บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางกำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกคาดว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นกลายเป็นพายุโซนร้อนในระยะต่อไปนะคะโดยในช่วงวันที่ 4-6 กรกฎาคมนี้พายุจะเคลื่อนผ่านเกาะไหหลำและเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศจีนตอนใต้แต่พายุนี้จะไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทยค่ะแต่ว่ายังจะต้องจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิดขณะที่จังหวัดกระบี่นะคะมีรายงานฝนตกต่อเนื่องทำให้ระดับน้ำในคลองเพิ่มสูงขึ้นและมีความเสี่ยงค่ะอาจทำให้เกิดน้ำท่วมได้ทางดาบตำรวจสุรศักดิ์เกิดสุขนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทับปริกได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ปริมาณน้ำในคลองทับปริกคลองกระบี่ใหญ่ซึ่งรับน้ำจากเทือกเขาพนมเบญจาหลังจากที่ทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระบี่ส่งข้อความแจ้งเตือนผ่านระบบเซลล์บรอดแคสต์ไปยังประชาชนในพื้นที่เสี่ยงทั้งในพื้นที่ตำบลทับปริกตำบลกระบี่ใหญ่เขตเทศบาลเมืองกระบี่หลังจากที่มีฝนตกหนักต่อเนื่องตั้งแต่กลางดึกคืนที่ผ่านมาจนถึงช่วงเช้าวันนี้ค่ะโดยพบว่าปริมาณน้ำในคลองทับปริกกระบี่ใหญ่กระแสน้ำไหลแรงน้ำมีสีขุ่นดินโคลนมีต้นไม้กิ่งไม้ไหลมากับน้ำจึงขอให้ประชาชนเฝ้าระวังน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมในพื้นที่โดยเตรียมพร้อมในการขนย้ายทรัพย์สินและสัตว์เลี้ยงไปไว้ที่ปลอดภัยค่ะส่วนที่จังหวัดภูเก็ตก็ได้รับผลกระทบจากฝนที่ตกหนักเช่นกันนะคะคือฝนตกหนักต่อเนื่องตั้งแต่คืนที่ผ่านมาจนถึงเช้าวันนี้ทำให้น้ำระบายไม่ทันค่ะน้ำเข้าท่วมถนนบางสายในเขตเทศบาลนครภูเก็ตมีน้ำท่วมขังรอการระบายบนถนนหลายสายทั่วทั้ง3อำเภอโดยเฉพาะในเขตเทศบาลนครภูเก็ตตำบลป่าตองและถนนพระภูเก็ต
รถเล็กและรถจักรยานยนต์สัญจรไปมาลำบากนะคะแต่ว่าล่าสุดสถานการณ์น้ำก็คลี่คลายแล้วแต่ยังคงจะต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องค่ะเพราะว่าอาจจะมีฝนตกในช่วงเวลากลางคืนด้วยขณะเดียวกันค่ะในต่างประเทศนะคะที่โรมาเนียชาติในยุโรปตะวันออกเฉียงใต้ก็มีรายงานพายุรุนแรงพัดถล่มกรุงบูคาเรสต์เมืองหลวงของโรมาเนียและอีก20เขตปกครองในวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นมีผู้เสียชีวิต1คนค่ะบ้านเรือนได้รับความเสียหายกว่า10หลังรวมทั้งยานพาหนะได้รับความเสียหายเฉพาะในกรุงบูคาเรสต์เพียงแห่งเดียวนะคะมีรายงานการโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือกับ 2,000 ครั้งขณะที่สถานีรถไฟใต้ดินหลายแห่งก็มีรายงานว่าถูกน้ำท่วมด้วยส่วนในพื้นที่นอกกรุงบูคาเรสต์ค่ะพบว่าพายุสร้างความเสียหายใน60เมืองและหมู่บ้านส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต1คนจากต้นไม้ล้มทับรถยนต์พายุพัดถล่มในครั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงที่โรมาเนียต้องเผชิญกับคลื่นความร้อนสูงเกิน40องศาเซลเซียสในหลายพื้นที่ตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาขณะที่ประเทศกาน่ารายงานผู้เสียชีวิตอย่างน้อย12คนค่ะและสูญหายอีก7คนหลังจากที่ฝนตกลงมาอย่างหนักทำให้น้ำท่วมเป็นบริเวณกว้างในหลายพื้นที่รวมทั้งในพื้นที่เมืองหลวงด้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยว่าประชาชนกว่า 38,800 คนได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในครั้งนี้โดยเกือบ 8,000 ครัวเรือนต้องอพยพออกจากที่พักที่กรุงอักรามีปริมาณน้ำฝนสะสมสูงถึง169มิลลิเมตรภายใน24ชั่วโมงซึ่งถือเป็นระดับที่สูงที่สุดเป็นอันดับที่4ของประเทศนับตั้งแต่ปี 2538 ค่ะขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม TNN ข่าวค่ำนะคะอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ด้วยค่ะคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการข่าวสดๆรวมถึงคลิปวิดีโอต่างๆที่น่าสนใจด้วยค่ะ